ครับวันนี้นะฮะเรามาที่แม่น้ำสอยฮานะครับมันจะมีอยู่น้ำตกที่หนึ่งนะชื่อว่าน้ำตกทานเรือวันนี้ผมก็ได้เข้ามาถึงจุดที่ว่าจอดรถแล้วก็ต้องเดินเข้ามานี่ครับนักท่องเที่ยวหน้าปากซอยแม่น้ำซอย5นะครับเข้ามาค่อนข้างลึกสักประมาณ5 กิโลกับ10 กิโลครับแล้วหลังจากนั้นก็จอดรถจุดจอดรถแล้วก็เดินต่อเข้ามาอีกประมาณ200 เมตรนะครับผมแม่งไม่ค่อยชอบเลยนะไอเดินขึ้นป่าขึ้นเขาหอบเริ่มจะได้ยินเสียงน้ำเลยนะครับอันนี้ได้ยินเสียงจักรจั่นไปก่อนอย่างนี้ครับมีเชือกกั้นไว้ดูวิวครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าแต่สวยตอนนี้นะครับมี2 ทางให้เลือกเดินนะฮะจะไปทางไหนดีขวาร้ายซ้ายดีผมว่าผมลงด้านซ้ายดีกว่าด้านขวามันเหมือนเดินขึ้นเขาไปอีกผมไม่เดินเหนื่อยครับลงไปก่อนตอนนี้เราก็มาเจอแล้วนะครับน้ำตกแต่ทำไมมีผ้าแดงๆพันที่ต้นไม้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะลงมาทางนี้ก่อนนะครับมาเที่ยวน้ำตกธรรมชาตินี่ขยะในมือท่านเอากลับไปด้วยนะครับโอ้โหเห็นไหมครับควรลงไปไหมเนี่ยผมจะไม่ยอมมาเสียชีวิตที่นี่นะครับต้องระวังนะครับเอาการครับไปดีกว่าเห็นนักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปทางขวานะครับเขาก็จะเดินไปทางขวามีไกด์มานำทางด้วยนะครับให้สำหรับนักท่องเที่ยว